ตัวนี้ข้างในก็จะมีอย่างสายไฟฟ้าสื่อสารเนี่ยก็จะมีกล่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่อันนี้ก็จะเป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นคอมพิวเตอร์เขาจะพูดคุยกันนะครับเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็สื่อสารกันโดยสายเขาเรียกว่าสายแคนจากแลนเป็นแคนใช่ไหมครับในรถก็จะเป็นสายแลนสายแคนแทนครับผมคราวนี้มันไม่ใช่ว่าทุกอันมันจะเป็นสายแคนหมดสายแคนจะมีจำนวนน้อยกว่าส่วนสายอื่นก็จะเป็นไฟแล้วแต่ไฟ12 โวลต์บ้างเป็นไฟ5 โวลต์ 3 โวลต์บ้างอะไรเงี้ยในการควบคุม